สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมคนเหนือทุกท่านนะครับที่สอบถามผมมาว่าพี่ทีทำอะไรเห็นก้อนกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยมาทำคลิปให้ดูว่าผมทำอะไรนะครับจริงๆแล้วในพื้นที่ครับผมมีวัตถุดิบที่เหลือจากการทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็คือสั่งและเปลือกข้าวโพดแห้งก็เอามามิกซ์กับพวกเปลือกสับปะรดที่เหลือใช้จากโรงงานน้ำสับปะรดกระป๋องนะครับสูตรก็เสิร์ชจากในอินเทอร์เน็ตแล้วครับที่กรมปศุสัตว์เขาเคยแชร์ไว้นะครับว่าสัดส่วนของสับปะรดเท่าไหร่ฟางเท่าไหร่นะผมก็เอามาใช้แทนฟางก็คือเปลือกแห้งนะครับก็มีหญ้าแพงโกลาแห้งบ้างเล็กน้อยนะครับเสริมไปนะครับตามใจที่เราชอบผมไม่ได้มีสูตรตายตัวชัดเจนนะครับ เพื่อให้เป็นอาหารหยาบคุณภาพดีเท่านั้นเสร็จแล้วก็นะฮะเห็นนะฮะอย่างตามภาพก็เอามาใส่เครื่อง Mix TMR แล้วก็นะฮะพอละเอียดเสร็จนะครับก็เอาใส่เครื่องแพ็คเนี่ยคนงานกำลังช่วยกันนะครับก็1 ถังหนึ่งก็ได้ประมาณ8 ก้อนนะครับก้อนหนึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ถ้าเป็นตัวนี้ครับเรามีอาหารข้นด้วยเนาะน้ำหนักเขารวมๆแล้วก็เกือบ100 กิโลครับหนักมากนะครับความชื้นนะฮะก็กะดูก็อยู่ที่ราวๆ75-80นะครับมันทำให้วัวเราความน่ากินสูงขึ้นแล้ววัวเรากินได้ไวขึ้นนะครับก็เนี่ยฮะแพ็คเก็บไว้พี่เก็บไว้ได้นานไหมเคยเอามาใช้เก็บไว้กี่ปีก็พกผมเก็บได้เป็นปีนะครับสำหรับแพ็คกิ้งชนิดนี้นะครับส่วนราคาเครื่องจักรผมนำเข้ามาเองนะครับตัวที่เห็นนี่คือเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์นะครับน้ำหนักเขาจะเยอะหน่อยก็อยู่ที่300,000 ต้นๆนะครับนี่น้องๆกำลังเอาไปให้วัวนะครับก็นะอย่างที่บอกครับก้อนหนึ่งหนักพอสมควรนะครับดูฮะก็ต้องใช้แรงนิดหนึ่งแล้วมีเครื่องทุนแรงรถแท็กเตอร์ที่หนีบได้ก็เหมือนที่ต่างประเทศทำก็จะง่ายนะครับผมก็ใช้แรงงานคนนะครับอันนี้ก็ชำแหละเอาไปให้วัวแล้วละเอียดครับก็ถามว่าเป็นทีม R เลยไหมก็เป็นทีม R ได้นะครับแต่ว่า เราก็เก็บไว้แล้วก็หมักเก็บไว้ให้ความน่ากินเข้าสูงขึ้นนะครับเนี่ยแกะดูนะครับจะเห็นว่ามันก็คือข้าวโพดหมักผสมกับสับปะรดนะครับอยากให้คุณค่ามันสูงมากขึ้นโปรตีนสูงขึ้นก็เติมถั่วเหลืองหรืออาหารข้นที่มีโปรตีนสูงๆเข้าไปนะครับ